วิธีวางระบบห้องครัว EP 3โซนล้างจานและอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็วิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการวางระบบห้องครัวแต่เป็นส่วนของการล้างนะครับล้างจานล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้เป็นแนวทางนะครับถ้าเราทำร้านอาหารหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อยู่ในช่วงการวางระบบต่างๆเนี่ยเพื่อที่เราสามารถจะนำไปปรับใช้กับธุรกิจอาหารร้านของเราได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยตามในรูปเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวลักษณะของโซนล้างนะครับล้างจานล้างแก้วล้างอุปกรณ์นะครับเท่าที่เห็นในภาพเนี่ยก็จะมีตัวโต๊ะเคลียร์นะครับเศษอาหารมีรถสำหรับการใช้เก็บเศษขยะต่างๆนะครับมีหัวฝักบัวนะครับสำหรับฉีดล้างเศษอาหารเศษสกปรกต่างๆนะครับมีถังดักไขมันนะครับมีเครื่องล้างนะครับแล้วก็มีจุดที่พักจานนะครับสำหรับเราล้างแล้วก็อบทำความสะอาดออกมาก็ต้องพักจานให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนำขึ้นเรียงชั้นต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่เป็นแคเทอริงหรือว่าเป็นโรงแรมนะครับก็จะใช้รูปแบบลักษณะประมาณนี้ถ้าเป็นลักษณะแคเทอริงใหญ่ๆเนี่ยอาจจะใช้ตัวเครื่องล้างเนี่ยเป็นลักษณะสายพานได้นะครับหลายเครื่องอย่างเงี้ยเช่นลักษณะที่ใหญ่ๆตามโรงพยาบาลตามศูนย์ประชุมนานาชาติใหญ่ๆนะครับก็จะใช้ตัวใหญ่ได้นะครับแต่ถ้าที่ไหนจำนวนลูกค้าไม่มากนักนะครับก็ใช้แค่ตัวเครื่องยกลักษณะนี้ก็เพียงพอนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะครับการล้างนะครับต่อมาก็จะเป็นโซนล้างเช่นกันนะครับเอามาให้ดูหลายๆรูปแบบนะครับรูปแบบนี้ก็จะเป็นคล้ายคลึงกับชุดแรกนะครับก็บางครั้งเรามีการล้างมีอยู่หลายจุดแอเรียการทำงานก็อาจจะมีด้านบนชั้นบนชั้นล่างหรือคนละโซนคนละเอาท์เลทกันนะครับก็จะมีลักษณะที่จะต้องใช้เนี่ยคร่าวๆใกล้เคียงกันนะครับมีซิงค์มีตัวฉีดล้างทำความสะอาดมีเครื่องล้างจานนะครับแล้วก็ชั้นพักจานต่างๆนะครับเพื่อนำไปใช้ต่อไปการล้างจานเนี่ยถ้าเป็นร้านเล็กๆเนี่ยบางครั้งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ต่างๆได้นะครับเนื่องด้วยอุปกรณ์หลายส่วนเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคาสูงบางร้านอาจจะใช้เป็นลักษณะการใช้เป็นกะละมังทำขาเหล็กขึ้นมาก็ได้หรือซิงค์รูปแบบธรรมดาก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ในหลักการการแยกโซนเนี่ยก็สามารถจะนำไปปรับใช้ได้นะครับโซนล้างอีกหนึ่งโซนนะครับก็จะเป็นตัวโซนล้างอุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับเช่นพวกหม้อกระทะเชฟวิ่งดิดต่างๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชิ้นขนาดใหญ่นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะแนะนำให้แยกโซนกันนะครับเพราะว่ามีเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็ขนาดหลุมธรรมดากับหลุมซิงค์ใหญ่เนี่ยมันจะต่างกันอย่างหลุมซิงค์ใหญ่เนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยตรงด้านซ้ายเนี่ยมันจะกว้างมากเราสามารถที่จะล้างกระทะใบใหญ่ๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อเบอร์ใหญ่ๆกระทะใบใหญ่ๆเชฟวิ่งดิดนะครับหรือว่าที่ใส่อาหารต่างๆขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถลงอ่างได้มันจะต่างกับซิงค์ล้างจานธรรมดาซึ่งมันหลุมอาจจะตื้นแล้วก็ขนาดเล็กเหมาะสำหรับการล้างจานอย่างเดียวนะครับฉะนั้นเราก็ควรแยกกันไว้นะครับโซนล้างขนาดใหญ่เนี่ยเวลาจัดเก็บก็เช่นกันตัวเชลฟ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะความสูงความกว้างเนี่ยต่างกันถ้าเป็นชั้นจานเนี่ยอาจจะความกว้างไม่เยอะมากประมาณ30เซนแต่ตัวใหญ่เนี่ยอาจจะกว้างขึ้นนะครับเป็น40-45เซนแล้วแต่การวางรูปแบบแปลนต่างๆนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับซึ่งจะขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องวางหม้อซุปหม้อซอสต่างๆหม้อแกงไทยต่างๆหรือว่าเชลฟ์วิ่งดิดต่างๆนะครับก็จะเต็มในบริเวณแถวนี้เลยเมื่อเราทำงานเสร็จหรือล้างเสร็จทางเชฟต่างๆก็จะนำอุปกรณ์เนี่ยมาให้ทางฝ่ายที่ดูแลรับผิดชอบเนี่ยล้างไม่ว่าจะเป็นสจ๊วตหรือว่าคนล้างจานการทำงานก็จะง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งเนี่ยเราใช้ซิงค์เดียวเนี่ยแล้วก็ล้างจานล้างแก้วล้างหม้อล้างทุกอย่างรวมกันหมดเนี่ยบางครั้งก็จะเกิดปัญหาได้เช่นก้นหม้อเนี่ยดำเต็มไปหมดเลยเลอะเทอะแล้วก็นำจานสีขาวมาล้างหรือจานต่างๆมาล้างก็จะติดเลอะเทอะเปื้อนกันไปใหญ่นะครับก็สามารถที่จะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรแยกโซนกันไว้นะครับเป็นโซนล้างจานล้างแก้วเป็นโซนล้างอุปกรณ์นะครับแยกให้ขาดจากกันเลยหรือไกลกันสักนิดนึงนะครับเวลาล้างก็จะง่ายแล้วก็ทำงานได้สะดวกสำหรับร้านเล็กๆเนี่ยแต่ก็พอมีพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นโอเคหม้อหรืออะไรเนี่ย
ถ้าไม่มีก็เป็นซิงค์แล้วก็แยกออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นก็ได้ครับใช้ซิงค์แบบตัวธรรมดาไม่ต้องแพงก็ได้แต่เพียงแต่เราจัดระเบียบไว้ว่าฝั่งนี้ล้างจานนะฝั่งนี้ล้างอุปกรณ์นะจะใช้เป็นกระมังก็ได้นะครับกระมังสีดำขนาดใหญ่ทั่วไปพลาสติกแต่ก็ให้แบ่งแยกกันให้ชัดเจนว่าฝั่งขวาเนี่ยล้างอุปกรณ์นะฝั่งซ้ายใช้สำหรับล้างจานล้างแก้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับการทำงานก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็สะอาดด้วยนะครับแล้วก็ลดขั้นตอนในการล้างจานเพิ่มความรวดเร็วให้กับร้านอาหารของเราได้มากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ